ชิ้นเท่าไหร่ละชิ้นไหนจะชิ้นไหนอันนี้กี่ขีดเที่ยวอีกเช่นเฉยเดียวละ ชิ้นได้เท่าไหร่ใช่ปากกา5 ขีดกว่า5 ขีดที่จับได้ไหมจับได้อะตัวสิโอ้เป็นเลยครับนี่ครับตั้งมะลิดนะฮะเมืองมะลิดประเทศพม่านะครับมันหนีบนะระวังนะพี่อ๋อต้องแบบนี้ก็เอาไปเราสินี่ก็จะกิโลไปล่ะกิโลอันนี้ก็ได้1 กิโลเดี๋ยวผู้ใหญ่เป้ามันนะเลยเป้ามันนะเขากลัว